Brown Sugar Hazelnut Latte เราจะใช้ผงกาแฟนะคะ20 กรัมค่ะเมล็ดที่ใช้จะเป็นเมล็ดคั่วกลางนะคะเมล็ดไทยค่ะแล้วก็จะสกัดกาแฟออกมานะคะปริมาณ40 ml ค่ะนี่ค่ะเอสเปรสโซ่ของเราก็ไหลลงมาแล้วเราตั้งช็อตให้มันหยุดที่40 ml นะคะสีสวยมากกาแฟของเราได้แล้วค่ะมาเริ่มทำกันเลยก็จะใช้ทั้งหมดด้วยกัน2ไซรัปนะคะก็คือจะเป็น Brown Sugar ไซรัปแล้วก็ Hazelnut ไซรัปนะคะก็จะใส่ Brown Sugar ลงไปก่อนเลยค่ะปริมาณ15 ml นะคะเมื่อใส่ไซรัปลงไปแล้วนะคะเราก็จะหมุนให้มันแบบเลอะขอบแก้วเพื่อให้มันเป็นลวดลายของ Brown Sugar นะคะแก้วที่ใช้ในคลิปจะเป็นแก้วขนาด12 ออนนะคะนี่ค่ะก็หมุนไปไปแบบนี้ก็จะได้ลวดลายแบบนี้นะคะเวลาเทนมลงไปมันจะได้แบบสวยงามจากนั้นนะคะก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนมที่ใช้ในคลิปนะคะจะเป็นนมข้าวโอ๊ตนะคะใส่ลงไป120 ml ค่ะถ้าเป็นแก้วขนาด16 ออนก็ใส่150 ml นะคะจากนั้นก็จะใส่Hazelnut Syrup ค่ะ15 ml นะคะมันก็จะหวานหน่อยนะเมนูนี้จากนั้นก็จะราดด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะสีสวยมากก็จะได้แล้วค่ะเมนู Hazelnut Brown Sugar Latte นะคะสำหรับสูตรแล้วก็จะแปะให้ที่ท้ายคลิปเช่นเคยค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอของสำลีนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำลีด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า